จ้าวันนี้แม่มากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาตรงข้ามกับโรงเรียนพาริไทยนะจ๊ะรู้จักที่นี่จ้ะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจ้าตรงข้ามกับโรงเรียนพาริไทยดอนเมืองจ้ะที่นี่จ้ะนี่จ้ะเส้นเล็กน้ำจ้ะเส้นเล็กน้ำน้ำตกลูกชิ้นหมูจ้ะเส้นเล็กน้ำตกลูกชิ้นหมูจ้ะที่นี่จ้ะนี่จ้าของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจ้ะที่นี่จ้ะแล้วก็มีแคบหมูกรอบๆด้วยทานได้ยังนะจ๊ะพี่แม่จ๋าเลย15 บาทลูกชิ้นหมูอยุธยาจ้ะตรงข้ามกับโรงเรียนพาณิชย์ไทยดอนเมือง